อ้มาดูสภาพพัดลมเราครับฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีถอดทำความสะอาดล้างพัดลมล้างใบพัดฝุ่นเต็มเลยถอดไม่ยากครับใครๆก็ทำได้ครับล้างง่ายๆมาดูกันนะครับว่าถอดล้างกันยังไงครับเรามาล้างพัดลมกันนะครับวันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมากมีพัดลมที่เปื้อนที่ฝุ่นเยอะๆนะครับแล้วก็มีอะไรทั้งกระมังสกอตไบรท์ไว้ขัดน้ำไว้ล้างครับแค่นี้ครับเดี๋ยวมาดูวิธีถอดกันครับครับสำหรับการถอดพัดลมก็ไม่ยากนะครับมาดูกันด้านล่างจะมีแง่งไว้งัดออกนี่เฉพาะอาจจะเป็นเฉพาะรุ่นนะครับของอันนี้จะเป็นฮาตาริไม่ได้โฆษณาครับเดี๋ยวบอกไว้แกะตัวนี้ออกมาจะเป็นแง่งเดี๋ยวออกมาแล้วก็งัดออกมานิดนึงใช้แรงงัดงัดจะเป็นล็อกมันอยู่นะครับงัดตรงมาไม่ยากครับต่อมาเป็นการหมุน หมุนใบพัดนะครับสำหรับการหมุนใบพัดก็การหมุนออกใช้การหมุนตามเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกานะครับ ออกแล้วนี่ก็ดันออกมาได้เลยดูฝุ่นสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ก็อาจจะลำบากครับโอเคตัวนี้จะเห็นนะครับเปิดกับปิดฝั่งนี้จะเปิดนะครับหมุนทวนเข็มจะเปิดจะคลายออกเมื่อกี้จะหมุนตามเข็มนี่จะหมุนทวนเข็มต่างกันนะครับทีนี้ก็ดันออกมาได้เลยครับ แค่นี้ง่ายๆครับแล้วก็มาเช็ดผ้าก่อนไปเช็ดได้เลยเดี๋ยวนี้ก็ล้างกันนะครับฝุ่นเยอะมากครับตัวเห็นเยอะมากมาเช็ดกันสำหรับแม่บ้านก็ทำเองได้ครับไม่ต้องรอพ่อบ้านมาช่วยกันครับเมื่อล้างเสร็จครับสะอาดพร้อมใช้งานเราจะมาประกอบกันนะครับประกอบก็ไม่ยากชุดนี้ชุดที่มีหูด้านหลังใส่ก่อนที่มีรูตรงกับตัวพัดลม2รูบนกับ1รูล่างครับใส่เข้าไปแล้วก็น็อตให้ตัว
จะเป็นตัวใหญ่ อีกตัวเป็นตัวเล็ก เข้าเกี่ยวพอดีนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา จะเห็นรูบน2 อันอยู่ด้านบนนะครับ จะเข้ารูเข้าล็อกพอดี หมุนให้แน่น แน่นพอตึงมือ พอครับแค่นี้พอตึงมือ แน่นมากเดี๋ยวเฟืองมันจะคบกัน ใบพัดต่อมาเป็นใบพัด จะเห็นร่องเกี่ยวอยู่นะครับร่องล็อก4 ล็อก ล็อก2 ล็อก จะตรงกับเดือยที่โผล่มาครับก็ใส่ให้ตรง มันจะวิ่งเข้าหาเดือยพอดีตัวนี้ไม่อย่างนี้อีกตัวหนึ่งตัวเล็ก ตัวนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกาโอเคเข้าเกี่ยวแล้วตัวนี้ก็หมุนพอตึงมือไม่ต้องแน่นมากตัวนี้ก็หมุนให้แน่นนะครับโอเคหมุนดูโอเคละส่วนตัวสุดท้ายเป็นตัวฝาปิดฝาครอบอาจจะเห็นสังเกตว่าข้างบนจะมีล็อกขาวๆอยู่กับล็อกสีฟ้าที่จะลงไปตามล็อกสีขาวใส่ลงไปจะมีด้านข้างก็ดันเข้าไปแค่นี้นะครับสุดท้ายตัวนี้จะเป็นเดือยขาล็อกดันเข้ามาครับนับประกบเรียบร้อยแค่นี้นะครับผึ่งไว้สักครู่ให้แห้งครับผม